ในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน3เสาหลักคือเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม1อัตลักษณ์1วิสัยทัศน์รวมเป็น1ชาติประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยการบริหารจัดการความมั่นคงทางทะเลเพื่อความชำนาญเพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลต่อไปครับชมรมดนตรีและนาฏศิลป์เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ด้านวัฒนธรรมขององค์กรรวงข้าวธงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาติในสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและมีกฎบัตรเดียวกันครับGood evening, ladies and gentlemen. Welcome to ASEAN Economy Summit. Enjoy the view to see the world in the Sattahip School. Sing a song for you. เชิญสดับรับฟังณบัดนาวเรื่อยมาความรักได้ประจักษ์แล้วเลย